มีการแปรรูปแปรขบวนนะครับเราชมการแสดงก่อนและสุดท้ายเราก็เลยไปมวนน้ำกันนะครับผมมีการแสดงการมองดูนะครับสมัยโบราณนะครับสมัยประยุกต์ใส่กันนะครับ